ทุกคนเคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าขยะทะเลมาจากไหนทำไมถึงอันตรายและมันส่งผลต่อร่างกายของเราด้วยหรือเปล่าวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเองครับก่อนที่เราจะไปเริ่มประเด็นต่างๆเรามาทำความรู้จักกับขยะทะเลกันก่อนดีกว่าครับโดยขยะทะเลคือของเสียที่เกิดจากมนุษย์ที่ทิ้งลงสู่ทะเลทั้งทางตรงและทางอ้อมซึ่งขยะดังกล่าวเป็นขยะพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาและไม่สามารถย่อยสลายได้ในเวลาอันสั้นจึงถูกพัดพาไปในที่ที่ห่างไกลจากแหล่งกำเนิดโดยคลื่นลมกระแสน้ำและน้ำขึ้นน้ำลงครับผมขยะทะเลจำนวนมากมาจาก2แหล่งใหญ่ๆด้วยกันคือแหล่งบนบกกับแหล่งในทะเลนั่นเองครับโดยแหล่งบนบกได้แก่ขยะบนบกที่ไม่ได้รับการจัดเก็บและบำบัดอย่างถูกต้องที่ถูกพัดพาไปกับแม่น้ำลำคลองหลุมฝังกลบขยะที่มีการจัดการไม่ถูกต้องขยะจากระบบระบายน้ำการทิ้งขยะบนชายหาดและบริเวณชายฝั่งรวมทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติครับผมส่วนแหล่งในทะเลได้แก่การทำประมงและอุตสาหกรรมการประมงการเดินเรือต่างๆการทำเหมืองแร่และการทิ้งขยะลงสู่ทะเลโดยผิดกฎหมายนั่นเองครับแล้วทุกคนรู้กันไหมครับว่าจากผลการศึกษาของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า DTRI เนี่ยเขาพบว่าในปี 2563 ประเทศไทยมีปริมาณขยะทะเลมากอยู่ที่อันดับที่ 10 ของโลกซึ่งขยะส่วนใหญ่เป็นขยะพลาสติกอยู่ที่ 12% กล่องโฟม 10%ห่ออาหาร 8%ถุงก๊อบแก๊ป 8%ขวดต่างๆ 7%และหลอดดูดอีก 5%โดยทั้งหมดมีปริมาณขยะพลาสติกที่มีการจัดการไม่ถูกต้องรวม 1.03 ล้านตันต่อปีและมีขยะพลาสติกที่รั่วไหลลงสู่ทะเลประมาณ 0.41 ล้านตันต่อปีซึ่งขยะเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยผลกระทบเหล่านี้เราสามารถจำแนกได้เป็น 3 ประเภทได้แก่ 1. ผลกระทบต่อสัตว์ทะเลสัตว์ทะเลหลายชนิดจะกินขยะพลาสติกโดยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาหารขยะดังกล่าวจะมีผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหารรวมทั้งทำให้สัตว์ขาดอาหารและอาจถึงตายได้ในที่สุดนอกจากการกินพลาสติกแล้วขยะพลาสติกยังเป็นอันตรายโดยการถูกรัดและทำให้บาดเจ็บหรือบางครั้งอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับซึ่งขยะทะเลเป็นสาเหตุการตายของสัตว์ทะเลจำนวนมากโดยเฉพาะเต่าและพยูนโดยสาเหตุการตายของพยูนเกือบ 89% ตายเพราะขยะทะเลและทำให้พยูนเกยตื้นอีกนับไม่ถ้วนเลยล่ะครับ 2. ผลกระทบต่อระบบนิเวศระบบนิเวศและทรัพยากรเกิดความสูญเสียซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสายใยอาหารและนอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อปลาและนกที่กินเม็ดพลาสติกบริสุทธิ์เข้าไปทำให้รบกวนระบบการย่อยอุดตันทางเดินอาหารหรือเป็นพิษต่อร่างกายจนทำให้เสียชีวิตและในขณะเดียวกันสารพิษที่ตกค้างในเนื้อเยื่อยังถูกส่งต่อตามลำดับห่วงโซ่อาหารจากสัตว์ทะเลขนาดเล็กถึงปลาตัวโตและถึงผู้ล่าที่อยู่ปลายสุดซึ่งแน่นอนว่าในจำนวนนั้นมีมนุษย์รวมอยู่ด้วยนั่นเองครับและขยะทะเลยังทำให้เกิดสารพิษโดยพลาสติกสามารถถูกย่อยเป็นขนาดเล็กลงได้โดยแสงแดดทำให้สารเคมีบางชนิดที่เป็นพิษละลายไปกับน้ำทะเลและส่งผลเสียต่อระบบนิเวศนั่นเองครับ 3. ผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมขยะทะเลสร้างความเสียหายให้กับการเดินเรือการท่องเที่ยวการประมงนิเวศบริการและสัตว์ทะเลจำนวนมากรวมทั้งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนเช่นการได้รับบาดเจ็บจากขยะบริเวณชายหาดและขยะทะเลที่เป็นพลาสติกขนาดเล็กสามารถเข้าไปปนเปื้อนในห่วงโซ่อาหารทั้งมนุษย์และสัตว์ทะเลได้อีกทั้งยังทำให้สถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลหลายแห่งดูสกปรกจนนักท่องเที่ยวไม่อยากไปหรือบางสถานที่ต้องปิดลงเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติดังเช่นเกาะแสมสารกับเกาะตาชัยที่ได้ปิดเกาะลงเพื่อลดจำนวนนักท่องเที่ยวและฟื้นฟูระบบนิเวศนั่นเองครับปัญหาขยะทะเลเป็นหนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญระดับโลกและเป็นวิกฤตข้ามพรมแดนเนื่องจากขยะทะเลลอยตามกระแสน้ำข้ามประเทศข้ามทวีป
ซึ่งหลายประเทศเริ่มตระหนักและหามาตรการเพื่อลดปัญหาขยะทะเลอย่างยั่งยืนซึ่งการแก้ปัญหาขยะทะเลสามารถทำได้หลายวิธีทั้งทางตรงและทางอ้อมแต่วิธีที่ง่ายและสามารถทำได้เองที่บ้านมีอยู่วิธีหนึ่งครับผมนั่นก็คือหลักการ 3Rs Reduce Reuse Recycle โดย 3R เป็นแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติเพื่อการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าสามารถช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลงโดยการลดใช้การนำกลับมาใช้ซ้ำและการนำขยะกลับมาใช้ใหม่นั่นเองครับ Reduce ลดการใช้ลดระดับการใช้ในปัจจุบันควบคุมปริมาณการใช้ให้อยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะพอดีโดยลดการอุปโภคบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลงซึ่งสามารถลดปริมาณขยะที่เราสร้างขึ้นได้ Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำการใช้ซ้ำเป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดซึ่งนอกจากช่วยลดการเกิดขยะแล้วยังช่วยลดการทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่คัดแยกขยะมูลฝอยแต่ละประเภทที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่หรือหมุนเวียนกลับเข้าสู่กระบวนการผลิตของแต่ละประเภทได้ซึ่งจะช่วยลดการใช้ทรัพยากรลงและลดการทำลายสิ่งแวดล้อมนอกจากนั้นยังมีวิธีการแก้ปัญหาขยะทะเลอีกมากมายทั้งการเก็บขยะทะเลตามชายหาดและดำน้ำลงไปเก็บในทะเลการใช้นวัตกรรมต่างๆเช่นหุ่นยนต์เก็บขยะที่ดักขยะก็สามารถช่วยลดปริมาณขยะทะเลได้หรือจะเป็นการรวมกลุ่มเป็นองค์กรหรือหน่วยงานจิตอาสาเพื่อเก็บขยะเช่น The Ocean Cleanup ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถลดปริมาณขยะลงได้และทำให้ระบบนิเวศของทะเลอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแต่ท้ายสุดแล้วหากเราร่วมมือกันลดละเลิกพฤติกรรมในการทิ้งขยะของเราก็จะสามารถลดปริมาณขยะทะเลลงได้และทำให้ระบบนิเวศในทะเลอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกด้วยครับผม